เจริญสมถะและวิปัสสนาย่อมแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญผลที่กำหนดไว้เท่าใดที่บุคคลพึงบรรลุด้วยญาณของพระเสขะด้วยวิชชาของพระเสขะผลนั้นทั้งหมดข้าพระองค์ได้บรรลุแล้วขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมที่ยิ่งขึ้นไปแก่ข้าพระองค์เถิดวัชชะถ้าเช่นนั้นเธอจงเจริญธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนาให้ยิ่งขึ้นไปเถิดวัชชะธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนานี้เมื่อเธอเจริญให้ยิ่งขึ้นไปแล้วจักเป็นไปเพื่อแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกวัชชะเธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงบรรลุอิทธิวิธีหลายประการคือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ทำให้ปรากฏก็ได้ทำให้หายไปก็ได้ทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้ไม่ติดขัดดุจไปในที่ว่างก็ได้ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ดังนี้ในอิทธิวิธีนั้นนั่นแหละเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่วัชชะเธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงฟังเสียงทั้งสองคือเสียงทิพย์และเสียงของมนุษย์ทั้งที่ไกลและที่ใกล้ด้วยทิพยโสตธาตุอันบริสุทธิ์ล่วงโสตธาตุของมนุษย์ดังนี้ในทิพยโสตธาตุนั้นนั่นแหละเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่วัชชะเธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นด้วยคือจิตมีราคะพึงรู้ว่าจิตมีราคะหรือจิตปราศจากราคะพึงรู้ว่าจิตปราศจากราคะจิตมีโทสะพึงรู้ว่าจิตมีโทสะหรือจิตปราศจากโทสะพึงรู้ว่าจิตปราศจากโทสะจิตมีโมหะพึงรู้ว่าจิตมีโมหะหรือจิตปราศจากโมหะพึงรู้ว่าจิตปราศจากโมหะจิตหดหู่พึงรู้ว่าจิตหดหู่หรือจิตฟุ้งซ่านพึงรู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตถึงซึ่งคุณอันใหญ่พึงรู้ว่าจิตถึงซึ่งคุณอันใหญ่หรือจิตไม่ถึงซึ่งคุณอันใหญ่พึงรู้ว่าจิตไม่ถึงซึ่งคุณอันใหญ่จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าพึงรู้ว่าจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าหรือจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าพึงรู้ว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตเป็นสมาธิพึงรู้ว่าจิตเป็นสมาธิหรือจิตไม่เป็นสมาธิพึงรู้ว่าจิตไม่เป็นสมาธิจิตหลุดพ้นพึงรู้ว่าจิตหลุดพ้นหรือจิตไม่หลุดพ้นพึงรู้ว่าจิตไม่หลุดพ้นดังนี้ในเจโตปริยญาณนั้นนั่นแหละเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่วัชชะเธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากคือพึงระลึกได้ชาติหนึ่งบ้าง2 ชาติบ้าง3 ชาติบ้าง4 ชาติบ้าง5 ชาติบ้าง10 ชาติบ้าง20 ชาติบ้าง30 ชาติบ้าง40 ชาติบ้าง50 ชาติบ้าง100 ชาติบ้าง1,000 ชาติบ้าง100,000 ชาติบ้างตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้างตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากบ้างตลอดสังวัตตวิวัตกัปเป็นอันมากบ้างว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพโน้นแม้ในภพนั้นเราก็ได้มีชื่ออย่างนั้น
มีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้เราพึงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ในบุพเพนิวาสานุสติญาณนั้นนั่นแหละเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่วัชชะเธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุปบัติเลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณซามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่าสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระอริยะเป็นมิจฉาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระอริยะเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้เราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุปบัติเลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณซามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ในจุตูปปาตญาณนั้นนั่นแหละเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่วัชชะเธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ดังนี้ในอาสวัคยญาณนั้นนั่นแหละเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่